การสำรวจทางทะเลของยุโรปเริ่มต้นเมื่อคศ1450ถึง1750ซึ่งเกิดในช่วงเวลาใกล้เคียงกับยุคฟื้นฟูศิลปวิทยาการของยุโรปและต่างก็มีบทบาทสำคัญต่อประวัติศาสตร์ยุโรปยุคใหม่กล่าวได้ว่าการฟื้นฟูศิลปวิทยาการเป็นพื้นฐานสำคัญทำให้เกิดการสำรวจทางทะเลซึ่งเป็นผลให้ยุโรปเผยแพร่วัฒนธรรมของตนไปสู่ภูมิภาคอื่นๆของโลกได้ในเวลาต่อมาสาเหตุของการสำรวจทางทะเลมีดังนี้ 1. การมีวิทยาการที่ก้าวหน้า เช่น การใช้เข็มทิศ การพัฒนาปรับเปลี่ยนรูปทรงเรือทำให้ทนทานมากขึ้น และความรู้ทางคณิตศาสตร์และดาราศาสตร์ที่มีมากขึ้น 2. แรงผลักดันทางด้านการค้า เมื่อพวกมุสลิมสามารถยึดครองกรุงคอนสแตนติโนเปิลและดินแดนจักรวรรดิไบแซนไทน์ได้ทั้งหมดในคศ1453ซึ่งทำให้เส้นทางการค้าทางบกระหว่างโลกตะวันออกและโลกตะวันตกถูกตัดขาดซึ่งจำเป็นต้องสำรวจเส้นทางทางทะเลเพื่อติดต่อค้าขายกับดินแดนต่างๆทางตะวันออก 3. แรงผลักดันทางด้านศาสนาเนื่องจากความคิดของผู้นำชาติต่างๆในขณะนั้นเห็นว่าการเผยแผ่คริสตศาสนานั้นเป็นกุศลอย่างมากจึงสนับสนุนให้มีการค้นหาดินแดนใหม่ๆเพื่อเผยแผ่คริสตศาสนาออกไปพร้อมกันด้วย 4. อิทธิพลของแนวคิดในสมัยฟื้นฟูศิลปวิทยาการแนวความคิดในสมัยฟื้นฟูศิลปวิทยาการทำให้ชาวยุโรปมุ่งหวังที่จะสร้างชื่อเสียงเกียรติยศและความต้องการที่จะเสี่ยงโชคเพื่อชีวิตที่ดีกว่าในอนาคตคศ1492คริสโตเฟอร์โคลัมบัสชาวเมืองเจนัวประเทศอิตาลีได้รับการสนับสนุนจากกษัตริย์สเปนให้เดินทางข้ามมหาสมุทรแอตแลนติกเพื่อสำรวจเส้นทางการเดินเรือไปประเทศจีนแต่เขากลับได้พบหมู่เกาะเวสต์อินดีสซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของทวีปอเมริกาใต้โดยบังเอิญในปีนั้นเองซึ่งทำให้สเปนได้ครอบครองดินแดนส่วนใหญ่ในทวีปอเมริกาใต้ในเวลาต่อมาคริสตศตวรรษที่15เป็นช่วงการแข่งขันอำนาจทางทะเลระหว่างโปรตุเกสและสเปนเพื่อหาเส้นทางไปหมู่เกาะเอสต์อินดีสซึ่งเป็นแหล่งเครื่องเทศและพริกไทยในคศ1494พระสันตะปาปาอเล็กซานเดอร์ที่6ได้ให้สเปนและโปรตุเกสทำสนธิสัญญาทอร์เดซิยัสกำหนดเส้นสมมุติแบ่งโลกออกเป็น2ส่วนโดยสเปนมีสิทธิสำรวจและยึดครองดินแดนทางด้านตะวันตกของเส้นเมริเดียนที่51ส่วนโปรตุเกสได้สิทธิทางด้านตะวันออกและนำไปสู่การสร้างจักรวรรดิทางทะเลของโปรตุเกสในเอเชียในคริสตศตวรรษที่16โปรตุเกสได้ขยายอำนาจมาจนถึงเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และเข้ายึดครองมาลากาทำให้บริเวณคาบสมุทรมาลายูและหมู่เกาะอินโดนีเซียตกอยู่ภายใต้อิทธิพลของโปรตุเกสคศ1519เฟอร์ดินานด์ แมกเจลลันนักเดินเรือชาวโปรตุเกสโดยความสนับสนุนจากกษัตริย์สเปนได้เดินทางไปทางทิศตะวันตกของมหาสมุทรแอตแลนติกผ่านช่องแคบที่ภายหลังตั้งชื่อได้ว่าแมกเจลลันทางตอนใต้ของทวีปอเมริกาใต้ข้ามมหาสมุทรแปซิฟิกมายังทวีปเอเชียเขาถูกชาวพื้นเมืองฆ่าตายเมื่อพยายามเผยแผ่คริสตศาสนาที่เกาะฟิลิปปินส์แต่ลูกเรือของเขาสามารถเดินทางกลับสเปนทางมหาสมุทรอินเดียได้สำเร็จในปีคศ1522นับเป็นเรือลำแรกที่แล่นรอบโลกได้สำเร็จในยุคนี้โปรตุเกสและสเปนกลายเป็นชาติที่มีอำนาจมีความมั่งคั่งทำให้หลายชาติทำการสำรวจเส้นทางเดินเรือการแข่งขันอำนาจทางทะเลระหว่างโปรตุเกสกับสเปนยุติลงเมื่อโปรตุเกสตกอยู่ภายใต้การปกครองของสเปนในช่วงคศ1580ถึง1640ฮอลันดาเดิมฮอลันดาเคยอยู่ใต้การปกครองของสเปนและทำหน้าที่เป็นพ่อค้าคนกลางในการค้าเครื่องเทศจนกระทั่งคศ1581ได้แยกตัวเป็นอิสระจากสเปนทำให้สเปนประกาศปิดท่าเรือลิสบอนส่งผลให้ฮอลันดาไม่สามารถซื้อเครื่องเทศได้อีกฮอลันดาจึงต้องหาเส้นทางทางทะเลเพื่อซื้อเครื่องเทศโดยตรงในที่สุดกองทัพเรือของฮอลันดาก็สามารถยึดครองอำนาจทางทะเลในคศ1598และจัดตั้งสถานีการค้าในเกาะชวาและจัดตั้งบริษัทอินเดียตะวันออกของฮอลันดาเพื่อการควบคุมการค้าเครื่องเทศในคศ1605เรือดุฟเกนของฮอลันดาที่เป็นเรือค้นหาเกาะทองคำที่เชื่อว่าอยู่ทางทิศใต้และทิศตะวันออกของเกาะชวาได้ค้นพบทวีปออสเตรเลียเป็นครั้งแรกและเรียกทวีปนี้ว่านิวฮอลแลนด์แต่ในคริสตศตวรรษที่18อังกฤษได้ครอบครองและเรียกทวีปนี้ว่าออสเตรเลียซึ่งมาจากคำว่าออสเตรลิสในภาษากรีกแปลว่าดินแดนทางซีกโลกใต้ การสำรวจทางทะเลของประเทศอังกฤษในคศ1588กองทัพเรือของอังกฤษทำสงครามชนะกองทัพเรืออาร์มาดาของสเปนที่มีชื่อเสียงได้ทำให้อังกฤษขยายอิทธิพลสู่ดินแดนตะวันออก
สามารถสลายอำนาจทางทะเลของโปรตุเกสและเข้าไปมีอำนาจอิทธิพลในอินเดียและเป็นคู่แข่งทางการค้ากับฮอลันดาในคริสตศตวรรษที่ 17 มีเพียงอังกฤษฮอลันดาและฝรั่งเศสเท่านั้นแข่งขันกันมีอำนาจทางทะเลและแสวงหาอาณานิคมทั้งนี้ได้มีการทำสงครามกันหลายครั้งในที่สุดฮอลันดาก็ยังคงมีอำนาจแถบมาลากาและควบคุมการค้าเครื่องเทศในหมู่เกาะเครื่องเทศต่อไปจนถึงปลายคริสตศตวรรษที่ 18 อังกฤษกลับเป็นประเทศที่มีสัญญานุภาพกลางทะเลเหนือกว่าทุกๆชาติโดยได้อาณานิคมในอินเดียอเมริกาเหนือและทวีปออสเตรเลียทั้งทวีปผลการสำรวจทางทะเลมีดังนี้ 1. อารยธรรมยุโรปเผยแพร่ไปสู่ดินแดนอื่นๆที่ชาวยุโรปเดินทางไปถึงโดยชาวยุโรปได้สร้างเมืองและความเจริญต่างๆเพื่อให้ตนสามารถดำเนินชีวิตได้ตามแบบที่คุ้นเคย 2. ยุโรปได้รับอารยธรรมจากดินแดนอื่นออกเช่นการเดินเรือศิลปะจีนอารยธรรมของอิสลามเช่นคณิตศาสตร์กาแฟจากตุรกียาสูบจากหมู่เกาะเวสต์อินดิสน้ำตาลจากบราซิลและมันฝรั่งจากอเมริกาใต้ได้มีบทบาทสำคัญต่อการดำเนินชีวิตของชาวยุโรปนับแต่นั้นมา 3. เกิดการแพร่กระจายของสายพันธุ์พืชและสัตว์ชาวยุโรปได้นำพืชจากถิ่นกำเนิดไปยังภูมิภาคอื่นๆเช่นนำกาแฟจากดินแดนตะวันออกกลางมาปลูกที่เกาะชวาต่อมาได้แพร่ขยายไปปลูกยังอเมริกาใต้ต้นยางพาราจากบราซิลมาปลูกที่อินโดนีเซียมาเลเซียและต่อมาได้ขยายมาปลูกทั้งภาคใต้ของไทย 4. เกิดการระบาดของโรคภัยไข้เจ็บซึ่งมาพร้อมๆกับเรือของชาวยุโรปโรคระบาดที่สำคัญคือโรคหัดและฝีดาษในอเมริกาเหนือไข้เหลืองและไข้มาลาเรียที่มีมากในแอฟริกามาระบาดในอเมริกากลางและใต้เป็นต้น 5. ศาสนาคริสต์ได้แผ่ขยายไปดินแดนต่างๆที่ชาวยุโรปเข้าไปติดต่อค้าขายหรือดินแดนที่ยุโรปได้เข้ายึดครองเป็นอาณานิคมในบางแห่งใช้แบบสันติวิธีโดยบาทหลวงจะทำหน้าที่สั่งสอนให้การศึกษากับชาวพื้นเมืองและช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม 6. การเปลี่ยนแปลงทางระบบเศรษฐกิจของยุโรปการขยายตัวทางการค้าทำให้สมาคมอาชีพที่เรียกว่ากิลด์มีมาตั้งแต่สมัยกลางล่มสลายลงการค้นพบดินแดนใหม่ส่งผลให้การค้าขยายตัวอย่างรวดเร็วนำไปสู่การปฏิวัติทางการค้า